พบกับรายการสาระความรู้ด้านการเกษตรที่ให้ความรู้เคียงคู่ชุมชนติดตามเราได้ที่ Facebook และ YouTube ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ NAETC ในรายการ KU คู่ชุมชนครับสวัสดีครับผมสหัสลาดเมืองขวานะครับเป็นนักวิจัยของสถานีวิจัยประมงกำแพงแสนคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับตอนนี้รับผิดชอบในส่วนของการทำการศึกษาวิจัยในส่วนของเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำนะครับแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของคณะประมงนะครับในรายวิชาชีววิทยาปลาแล้วก็วิชาอนุกรมวิธานของปลานะครับซึ่งทั้งในส่วนของเรื่องของการวิจัยแล้วก็ในส่วนของการเรียนการสอนนั้นนะครับในส่วนของการศึกษาเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำนั้นนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นองค์ประกอบทั้งเรื่องของการเรียนการสอนและการวิจัยก็คือจะมีเรื่องของการใช้ภาพนะครับเพื่อใช้ในการเป็นสื่อทั้งในส่วนของการวิจัยแล้วก็การเรียนการสอนนะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของว่าสำหรับในการเรียนการสอนนั้นนะครับเราใช้ภาพที่ใช้เป็นสื่อเนี่ยทำไมเราถึงต้องใช้ภาพต่างๆเนี่ยเป็นสื่อนะครับในการจัดการเรียนการสอนหรือว่าการวิจัยนั้นนะครับเราจะต้องมีภาพถ่ายนะครับใช้ในการประกอบนะครับเป็นสื่อนะครับทีนี้สื่อพวกนี้เนี่ยเวลาเราใช้ภาพในการทำสื่อเนี่ยก็จะต้องมีความชัดเจนนะครับว่าภาพของเราเนี่ยสามารถสื่อสารได้ชัดเจนขนาดไหนเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อที่จะใช้ในการประกอบเป็นสื่อในการเรียนการสอนนะครับและก็การทำงานวิจัยด้วยทีนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือเนื่องจากว่าการเรียนการสอนหรือว่าการวิจัยของเราเนี่ยมันจะต้องมีภาพที่ค่อนข้างชัดเจนทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเทคนิคแล้วก็วิธีการถ่ายภาพที่เราใช้นะครับว่ามีทั้งหมดมีองค์ประกอบยังไงบ้างนะครับสำหรับการถ่ายภาพที่ใช้ในงานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะมีทั้งหมด2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือจะมีวิธีการถ่าย2แบบก็คือมีการถ่ายทั้งแบบแห้งนะครับแล้วก็แบบน้ำทีนี้แบบแห้งกับแบบน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับการถ่ายภาพแบบแห้งนะครับก็คือการถ่ายภาพเอาง่ายๆเลยก็คือเราจะมีอุปกรณ์ง่ายๆนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของแบ็กกราวด์ทีนี้แบ็กกราวด์นี่เราจะใช้สีอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้สีอะไรก็ได้แต่จากประสบการณ์ที่ผมทำงานวิจัยมาเนี่ยครับหรือว่าการสอนการถ่ายภาพก็แล้วแต่สีดำเนี่ยจะเป็นสีที่คอนทราสต์กับตัวของตัวอย่างของสัตว์น้ำหรือว่าตัวอย่างของวัตถุแล้วก็สามารถแสดงภาพต่างๆได้ชัดเจนมากที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นการถ่ายแห้งนะครับเราใช้แบ็กกราวด์สีอะไรก็ได้ทีนี้การถ่ายแห้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้กับการถ่ายภาพของพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับทีนี้พวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเพราะว่าถ้าใช้การถ่ายแห้งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ใช้สิ่งที่เราจะเห็นก็คือถ้าถ่ายแห้งเราจะเห็นเรื่องของพวกแสงพวกเงาที่ไปตกกระทบอยู่บนตัววัตถุนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนเพราะนั้นมันจะเห็นดิเมนชันของวัตถุนั้นๆได้ดีนะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นถ่ายแห้งเราจะใช้กับถ่ายพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหรือว่าวัตถุต่างๆที่เราไม่ต้องการใส่ลงไปในน้ำนะครับอันนี้ถ่ายได้อันนี้เป็นเรื่องของกระดูกนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นถ่ายแห้งเราก็แค่วางวัตถุลงไปแบบนี้นะครับแค่วางลงไปบนแบ็กกราวด์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้ทีนี้ในการถ่ายภาพเนี่ยมันจะมีกล้องที่ใช้ในการถ่ายภาพเนี่ยเมื่อก่อนนี่เราจะใช้กล้องดิจิตอลคาเมรานะครับซึ่งอาจจะมีราคาแพงนิดหนึ่งนะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยคนทั่วไปหรือว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาก็แล้วแต่เนี่ยเรามีกล้องถ่ายภาพที่มาจากตัวของโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้โทรศัพท์ที่เรามีที่ทุกคนมีเนี่ยสามารถใช้
ในการถ่ายภาพทางวิทยาศาสตร์ได้นะครับอันนี้ก็จะไม่เป็นการสิ้นเปลืองเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับทีนี้เรื่องของประสิทธิภาพของกล้องที่อยู่ในโทรศัพท์ก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเป็นกรณีของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยเราถ่ายแห้งเนี่ยมันจะง่ายมากนะครับง่ายมากหมายความว่าเรามีแค่ตัวอย่างที่เป็นแบ็กกราวด์แล้วก็จริงเราจะต้องมีแสงนะครับมีโคมไฟด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็แค่วางวัตถุลงไปบนเราแค่วางวัตถุลงไปบนแบ็กกราวด์ที่เราเตรียมไว้นะครับกรณีที่วัตถุของเราเนี่ยมันเอียงนะครับถ้าสมมติกรณีที่เอียงเราจะใช้มีสิ่งหนึ่งก็คือเราจะมีเรื่องของดินน้ำมันนะครับดินน้ำมันนี่ใช้ในการถ้าสมมติอันนี้วางปุ๊บโอเคมันได้ในระนาบเราสามารถจัดถ่ายได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติมันเอียงนะครับสมมติมันเอียงสมมติเป็นอันนี้แล้วกันนะครับตัวอย่างวัตถุสมมติอันนี้มันเอียงเวลาวางแล้วมันจะเอียงนี้เราก็จะวางดินน้ำมันนิดหนึ่งเราใช้ดินน้ำมันเพราะว่ามันสามารถนี่ครับเลื่อนเข้าปรับซ้ายปรับขวาหรือว่าปรับให้มันอยู่ในได้ในแนวระนาบได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการถ่ายภาพทีนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของการถ่ายภาพทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นแบบถ่ายน้ำอันนี้คือเป็นถ่ายแห้งนะครับถ่ายแห้งถ้าสมมติเป็นกรณีถ่ายน้ำนะครับข้อดีของการถ่ายน้ำก็คือภาพที่ได้เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างจะธรรมชาติทีนี้ภาพที่ผมใช้นะครับในการถ่ายในน้ำส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นพวกกลุ่มปลานะครับกลุ่มปลานี้หนังสือ Fishes of Indo-Chinese แม่โขงอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับอันนี้ถ้าให้ดูนะครับกรณีที่ถ่ายปลานะครับกรณีที่ถ่ายปลาจะสังเกตเห็นว่ากรณีที่ถ่ายปลานะครับถ้าความแตกต่างระหว่างการถ่ายปลานะครับกับการถ่ายสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังความแตกต่างก็คือถ้าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังโครงสร้างครับโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างที่แข็งนะครับเป็นโครงสร้างที่แข็งเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีการเซตหรือว่าจัดพวกระยางหรือว่าอวัยวะต่างๆเราจัดแค่ให้ตัวอย่างที่เราต้องการถ่ายให้อยู่ในแนวระนาบวางลงไปแล้วก็สามารถจัดการถ่ายได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติเป็นกรณีของปลานะครับเราจะเห็นว่าปลาเนี่ยมีองค์ประกอบที่เป็นส่วนที่อ่อนนุ่มก็คือส่วนของครีบนะครับส่วนของครีบเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราเห็นว่าครีบปลาเนี่ยมันจะพับลงแบบนี้นะครับครีบหางเนี่ยมันก็จะบางทีมันจะไม่กลางแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการในการเซตครีบตัวอย่างปลาซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนในแลบนะครับว่าทำยังไงบ้างหลังจากเราเซตครีบตัวอย่างปลาได้แล้วเนี่ยครีบต่างๆเนี่ยมันจะกลางแล้วก็มันก็จะเห็นพวกอวัยวะต่างๆชัดเจนซึ่งอวัยวะพวกนี้เนี่ยพอมีความชัดเจนเนี่ยเวลาศึกษามันก็จะง่ายต่อการศึกษานะครับในเรื่องของอนุกรมวิธานของมันนะครับทีนี้ จะเห็นว่าถ้าเราดูในหนังสือเนี่ยหนังสือส่วนใหญ่เลยก็จะใช้แบ็กกราวด์สีดำนะครับจะใช้แบ็กกราวด์สีดำไม่ว่าจะเป็นอันนี้กรณีที่ถ่ายในน้ำนะครับแต่กรณีที่ถ่ายแห้งนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูกรณีที่ถ่ายแห้งเราส่วนใหญ่ก็จะใช้แบ็กกราวด์ที่เป็นสีดำเหมือนกันเพราะว่าจากการที่ผมทำวิจัยมาก็พบว่าสีดำนี่จะเป็นสีที่คอนทราสต์กับตัวอย่างส่วนใหญ่โดยรวมมากที่สุดนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้สีดำเสมอไปนะครับเราจะใช้แบ็กกราวด์สีอะไรขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยต้องการแสดงลักษณะยังไงอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นกรณีของตัวนี้ดูตัวนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้จะมีการใช้ทั้งแบ็กกราวด์สีดำแล้วก็แบ็กกราวด์ที่เป็นแบ็กกราวด์สีพื้นนะครับสีเทาๆอันนี้สีเกือบขาวนะครับทีนี้ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเห็นลักษณะลำตัวนี่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ส่วนของอันนี้เราใช้แบ็กกราวด์สีเทานะครับเกือบค่อนข้างขาวเพราะว่าบางทีเนี่ยครีบตรงนี้มันจะเป็นครีบสีใสแล้วก็มันจะมีสีดำอยู่ที่พื้นหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสีดำอยู่ที่พื้นหลังเราต้องการแสดงสีตรงนี้ให้มันแสดงออกมาถ้าเราใช้แบ็กกราวด์สีดำนะครับไอ้สีดำตรงนี้เราจะมองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แบ็กกราวด์สีอื่นแทนเพราะฉะนั้นการใช้แบ็กกราวด์ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับว่าเราจะใช้สีอะไรอันนี้เราเลือกได้แต่แนะนำว่าให้ใช้เป็นสีพื้นนะครับแนะนำว่าให้ใช้เป็นสีพื้นทีนี้ข้อดีข้อเสียมันจะมีไม่เหมือนกันกรณีที่เราทำการถ่ายภาพโดยใช้แบ็กกราวด์ถ่ายแห้งนะครับถ้าสมมติถ่ายแห้งแค่วางนะครับแค่วางให้ได้แนวระนาบนี่ง่ายๆนะครับคือปกติมันจะต้องมีไฟส่องหรือว่าถ้าเราไม่ใช้ไฟส่องเราใช้แสงไฟธรรมชาติได้เลยนะครับแล้วก็ปรับแสงเอาในโทรศัพท์นะครับเราสามารถวางตัวอย่างนะครับอันนี้ผมวางแบบนี้
แล้วเราก็เอากล้องใช้มือถือเลยนะครับใช้โหมดธรรมดานี่แหละครับแล้วก็เวลาถ่ายเทคนิคในการถ่ายคือนี่ครับอย่าให้ภาพมันเอียงนะครับอย่าให้ภาพมันเอียงก็คืออย่าให้เงยไปข้างหน้าหรือว่านี่เป็นแบบนี้ไม่เอานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ให้ได้ในระนาบหลังจากนั้นก็เราก็ปรับแสงนะครับปรับแสงให้แสงเนี่ยเข้าให้แสงเนี่ยส่องมายังวัตถุที่เราต้องการถ่ายภาพเนี่ยให้มันสม่ำเสมอกันนะครับแล้วก็ภาพที่ดีเนี่ยสิ่งที่มีเลยก็คือควรจะมีปริมาณแสงที่เพียงพอแล้วก็มีความคมชัดผมแนะนำว่าควรจะมีแสงเพียงพอแล้วก็มีความคมชัดเพราะว่าภาพที่คมชัดแสงมีปริมาณเพียงพอเราสามารถนำไปปรับหรือว่าตกแต่งในโปรแกรมที่ใช้ในการทำภาพได้แล้วก็มันก็จะง่ายนะครับในขั้นตอนตรงนั้นนะครับทีนี้ส่วนเรื่องของแบ็กกราวด์เนี่ยอันนี้ผมใช้ฟีเจอร์บอร์ดนะครับผมใช้ฟีเจอร์บอร์ดกรณีที่ใช้ฟีเจอร์บอร์ดเนี่ยมันก็จะมีร่องๆแบบนี้ครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องสนใจเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ส่วนที่เป็นแบ็กกราวด์ตรงนี้เราสามารถไปแก้ไขกับโปรแกรมที่ใช้ในการทำภาพได้นะครับอันนี้กรณีที่ทำโอเคในส่วนของที่เป็นถ่ายแห้งก็จะมีประมาณนี้ในส่วนที่เป็นการถ่ายน้ำนะครับส่วนที่เป็นการถ่ายน้ำผมบอกแล้วว่าในส่วนแรกถ้าถ่ายน้ำเนี่ยเราจะมีการเซตคลีปตัวอย่างก่อนนะครับเซตคลีปตัวอย่างกลางคลีปเสร็จเราก็จะมีเป็นอุปกรณ์นะครับก็จะมีไฟนะครับก็คือจะใช้ไฟทั้งถ่ายแห้งถ่ายน้ำเนี่ยเราก็จะใช้ไฟในการส่องแล้วก็จะมีถาดนะครับใส่น้ำถาดของเรานี่อาจจะเป็นสีดำหรือเป็นสีขาวก็ได้นะครับแล้วก็เราก็เอาตัวอย่างนะครับเอาตัวอย่างใส่ลงไปในถาดพอใส่ลงไปในถาดปุ๊บเราก็จะทำการถ่ายเหมือนกับถ่ายแห้งเลยนะครับก็ใช้ไฟส่องแล้วก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้เลยก็คือจะคล้ายกับการถ่ายแห้งแต่ว่าเงาที่ตกกระทบบนตัวนี่มันจะมีน้อยสำหรับการถ่ายน้ำนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างแต่ว่าในการถ่ายน้ำนั้นนะครับถ่ายในน้ำเนี่ยมันจะต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะใช้เวลานะครับใช้เวลาค่อนข้างมากโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยตัวอย่างปลาเนี่ยมันจะมีกระเพาะลมเวลาเราใส่ลงไปในน้ำเนี่ยตัวปลามันจะบิดนะครับเพราะนั้นจะต้องวางตัวอย่างปลาดีๆแล้วก็ถ้ากรณีที่ปลามีการไม่ได้แนวระนาบนะครับเราจะใช้ไอแผ่นเหล็กนะครับเสียบเข้าไปในปากแล้วก็ตัวอย่างปลามันจะจมแล้วก็ถ่ายภาพปลาได้นะครับคือขั้นตอนของการถ่ายตัวอย่างแห้งแล้วก็ถ่ายตัวอย่างในน้ำอันนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะครับทีนี้ผมขออนุญาตกลับไปที่วิธีการจัดเตรียมตัวอย่างนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะทำการถ่ายภาพเนี่ยจริงๆแล้วเราจะต้องมีการสเต็ปแรกเลยนะครับทุกขั้นตอนที่ผมจะกล่าวถึงเนี่ยล้วนแล้วแต่จะมีความสำคัญที่จะให้เราเนี่ยได้ภาพที่มีคุณภาพออกมานะครับทีนี้สเต็ปแรกเลยนะครับก่อนที่จะถ่ายภาพ1เนี่ยเราจะต้องมีการทำการเลือกตัวอย่างก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังหรือว่าตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตต่างๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นพืชนะครับเป็นตัวอย่างพืชเป็นตัวอย่างดอกไม้หรือว่าเป็นตัวอย่างของสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ยอันดับแรกเลยเราจะเลือกตัวอย่างมาก่อนครับวิธีการเลือกตัวอย่างคือในที่นี้คือกรณีที่เราต้องเลือกตัวอย่างสมมุตินะครับสมมุติว่าเป็นตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างของหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์ทีนี้หอยเชลล์เนี่ยเวลาถ่ายภาพเนี่ยเราจะใช้ภาพของสิ่งมีชีวิตเนี่ย1ชนิดต่อ1ภาพโดยทั่วไปเราจะใช้1ชนิดเนี่ยอย่างน้อย1ภาพนะครับทีนี้เราจะใช้ตัวอย่างตัวนั้นๆเนี่ยสมมุติว่าเรามีตัวอย่างมา10ตัวอย่างนะครับ10ตัวอย่างแต่เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเราจะเลือกตัวอย่างที่มีความสมบูรณ์ของอวัยวะต่างๆเนี่ยครบถ้วนนะครับแล้วก็มีสภาพเหมือนกับในธรรมชาติจริงๆอย่างเช่นถ้าเป็นกรณีตัวนี้นะครับอันนี้ผมไม่มีช้อยผมมีแค่1ตัวอย่างผมก็ต้องใช้ตัวนี้ใช้ในการถ่ายภาพนะครับแต่ถ้าสมมุติผมมีตัวอย่างหอยเชลล์แบบนี้10ตัวอย่างซึ่งเป็นชนิดเดียวกันนะครับผมก็จะเลือกตัวอย่างที่มีสภาพสมบูรณ์นะสมบูรณ์ในที่นี้คืออย่างเช่นถ้ากรณีดูตัวนี้เนี่ยขอบนะครับขอบบนนี่มันจะนิดตรงนี้ขอบบนนี่มันจะเสียหายไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเรามีตัวอย่างที่สภาพดีเราก็จะใช้ตัวอย่างอีกตัวหนึ่งแทนนะครับแล้วก็เอามาถ่ายภาพนะครับแต่ถ้าสมมติกรณีของเป็นปลานะครับเป็นปลาเราเอามาปลานี่หลักๆเลยถ้าเราดูดีๆนะครับตัวนี้กับตัวนี้ถ้าดูดีตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยเป็นปลาชนิดเดียวกันทีนี้
ถ้าถามผมว่าเลือกตัวไหนมาใช้ในการถ่ายภาพนี้ผมสังเกตเห็นเลยตัวบนเนี่ยคลีบหางเนี่ยมันจะขาดไปแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างตัวนี้กับตัวนี้มีความสมบูรณ์แล้วก็มีความสดมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามีแค่2ตัวผมจะเลือกตัวนี้มานะครับโดยเอามาทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดแล้วถึงเอามาเซตคลีบซึ่งในส่วนของการเซตคลีบเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันตอนที่ผมสอนปฏิบัติการนะครับเราจะเอาตัวนี้แล้วก็เอามาเซตคลีบแต่ถ้าเราดูปลาตัวอื่นนะครับอย่างเช่น B กับ C เนี่ย2ตัวนี้มันคือชนิดเดียวกันแต่สภาพตัวอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้คือตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างสภาพเกล็ดเนี่ยก็หลุดหางก็ขาดแต่ตัวนี้สภาพตัวอย่างมันจะดีกว่าครับแต่เป็นไปได้ว่าที่ถ่าย B กับ C นี้เพื่อเปรียบเทียบว่าถ้ามาจากคนละที่คนละแหล่งกันบางทีสิ่งมีชีวิตมันจะมีเขาเรียกว่า variation หรือว่าความแปรปรวนในเรื่องของลักษณะทางสันฐานวิทยาเพราะนั้นบางทีเขาอาจจะถ่าย2รูป3รูปอันนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่นำมาใช้ในงานวิจัยหรือว่าในการเรียนการสอนของเรานะครับทีนี้กรณีที่เราถ่ายปลาสังเกตว่าปลาเนี่ยมันจะมีสมมาตรนะครับสมมาตรปลาเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันจะเหมือนกันเขาเรียกว่า bilateral symmetry นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถถ่ายปลาเนี่ยแค่ด้านเดียวนะครับเราถ่ายแค่ด้านเดียวก็คือจะถ่ายด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้แต่เวลาเราเอาภาพโชว์เราจะเห็นว่าตัวอย่างปลาที่เขาลงไปในหนังสือเนี่ยหัวมันจะหันมาทางซ้ายตลอดนะครับหัวจะหันมาทางซ้ายตลอดคือหลักการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม้บรรทัดเนี่ยมันจะเริ่มจากเลข1จากด้านซ้ายเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะให้โอเคถ่ายด้านเดียวแล้วก็หัวปลาหันมาทางด้านซ้ายในขณะที่ถ้าเราถ่ายกรณีของหอยนะครับอันนี้เป็นหอยนะครับเป็นหอยกรณีของหอยเนี่ยลักษณะทางอนุกรมวิธานเนี่ยบางทีหอยเนี่ยหอยบางชนิดฝาซ้ายกรณีของที่เป็นหอย2ฝาซ้ายกับฝาที่อยู่ทางด้านขวามันจะเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะถ่ายแค่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็จะถ่ายด้านนอกนะครับด้านนอกมันก็จะมีรูปด้านนอก1รูปแล้วก็จะมีรูปที่เป็นด้านในอีก1รูปเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหอย2ฝาเราจะถ่ายด้านนอก1รูปด้านใน1รูปแล้วก็ค่อยเอารูปมาจัดแสดงรวมกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของนักวิจัยนะครับว่าจะทำยังไงนะครับหลังจากเราเลือกตัวอย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อเลือกตัวอย่างเสร็จเราก็นำมาทำการถ่ายภาพซึ่งถ่ายภาพก็จะเป็นถ่ายแห้งถ่ายน้ำตามที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างหลังจากถ่ายภาพเสร็จเนี่ยเราก็ย้ายภาพต่างๆอย่างเช่นสมมุติผมถ่ายตัวนี้ผมเลือกถ่ายมาเลยประมาณ5รูปถึง7รูปหรือว่า10รูปอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่างน้อยควรจะมีสักประมาณ4รูปหรือ5รูปหลังจากนั้นเราจะมาเลือกรูปนะครับเลือกรูปที่เราคิดว่าดังที่ผมได้กล่าวไปก็คือแสงคมชัดนะครับแสงเพียงพอแล้วก็ภาพคมชัดหลังจากนั้นเราจะเอาภาพพวกนี้เลือกภาพที่ดีที่สุดนะครับเลือกภาพที่ดีที่สุดแล้วก็นำไปปรับแต่งรูปภาพโดยใช้โปรแกรมปรับแต่งภาพในที่นี้ผมจะใช้โปรแกรม Photoshop นะครับแต่ถ้าสมมตินิสิตหรือว่านักศึกษาหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถมีความรู้ในเรื่องของโปรแกรมทำภาพอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถใช้โปรแกรมอื่นได้อย่างเช่นใช้ Illustrator เป็นต้นนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับว่าเป็นความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับว่าจะใช้ภาพอะไรจะใช้โปรแกรมอะไรนะครับซึ่งในการตกแต่งภาพเนี่ยมันจะมีในการตกแต่งภาพหลักๆเลยสิ่งที่เรามีมันจะมีอะไรบ้างในการตกแต่งภาพมันก็จะมีการตกแต่งนะครับตกแต่งเรื่องของแบ็กกราวด์หรือว่าพื้นหลังนะครับเราจะใช้พื้นหลังแล้วแต่ว่าเราจะใช้สีอะไรนะครับจะใช้ตกแต่งแบ็กกราวด์แล้วก็ภาพที่เราถ่ายเนี่ยบางทีมันจะเอียงเพราะฉะนั้นนอกจากตกแต่งแบ็กกราวด์นี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีการหมุนภาพนะครับเทคนิคการหมุนภาพแล้วก็ตกแต่งภาพปรับแสงนะครับเราสามารถปรับแสงได้อีกใน Photoshop นะครับปรับแสงตกแต่งภาพนะครับแล้วก็หลังจากเราตกแต่งภาพแล้วเนี่ยเราจะทำภาพให้ได้สัดส่วนโดยส่วนใหญ่ผมจะทำให้ได้สัดส่วนเป็นสัดส่วน4:3เพื่อเป็นสัดส่วนที่เป็น standard เอาไว้ก่อนครับแล้วก็พอตกแต่งภาพเสร็จก็เซฟภาพเอาไว้นะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ในสต็อกของเราแล้วก็พอเอาไปใช้ในการเรียนการสอนการทำวิจัยหรือการทำหนังสือหรือว่าการทำสื่อทางวิชาการเราก็จะดึงภาพพวกนั้นไปใช้สัดส่วนไม่จำเป็นจะต้องเป็น4:3เสมอไปแต่ผมเก็บไว้เป็น4:3เพราะว่าเป็นสต็อกของภาพเป็นภาพเริ่มต้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนที่เราไปอินเสิร์ตลงไปในหนังสือเนี่ยแล้วแต่เราจะไปปรับสัดส่วนเอาเองได้ทีหลังนะครับว่าเราจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็จะสามารถนำภาพที่ได้เนี่ยไปทำประกอบเป็นสื่อทางวิชาการต่างๆได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของหนังสือที่ผม
ได้ทำแล้วก็อันนี้จะเป็นรูปที่เป็นนิสิตจากคณะประมงที่ไปฝึกงานนะครับสมัยที่ผมทำงานอยู่ที่ระนอง อันนี้เขาจะถ่ายทั้งนี่อันนี้จะเป็นทั้งอันนี้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลานะครับอันนี้กรณีปลาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ่ายแห้งนะครับพอถ่ายแห้งเนี่ยข้อเสียของการถ่ายแห้งถ้าเป็นกรณีของปลาก็คือมันอาจจะมีเงากระทบอยู่บนตัวปลานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายปลาแต่เป็นการถ่ายแห้งเนี่ยเราจะต้องพยายามซับน้ำที่อยู่บนตัวปลาเนี่ยให้ออกให้ได้มากที่สุดแต่ก็จะไม่ทำให้ตัวปลามันแห้งเกินไปนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นกรณีของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับนี่พวกนี้ถ้าเป็นพวกนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ่ายที่เป็นกรณีถ่ายแห้งจะดีกว่าเพราะว่ามันจะเห็นดิเมนชันหรือว่าเห็นมิติของรูปทรงได้ชัดเจนกว่านะครับถ้าเป็นถ่ายน้ำเนี่ยบางครั้งเนี่ยลักษณะบางลักษณะของอย่างเช่นพวกอย่างเช่นโอเคอย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นอันนี้เป็นหอยทรายนะหอยทรายอันนี้ตัวนี้ถ่ายแห้งนะครับถ่ายแห้งเราจะเห็นส่วนของที่เป็นเงาแล้วก็ส่วนที่เป็นอันนี้ครับที่เป็นร่องแบบนี้ชัดเจนถ้าเราถ่ายแห้งแต่ถ้าถ่ายน้ำเนี่ยไอ้ร่องพวกนี้มันจะจางลงนะครับแล้วก็เรื่องของลักษณะตรงนี้อย่างเช่นลักษณะของกล้ามเนื้อยึดเปลือกตรงนี้ถ้าถ่ายกับน้ำมันจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ถ้าถ่ายแห้งตรงนี้มันจะชัดกว่าเพราะฉะนั้นเราจะใช้ถ่ายแห้งหรือถ่ายน้ำก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของนักวิจัยว่าเราต้องการแสดงอะไรในภาพนั้นๆนะครับโอเคทีนี้ก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยรูปของเรามันจะดีได้เนี่ยคือถ้าเรามีอุปกรณ์ดีโอเคก็ดีครับแต่ถ้าสมมุติไม่มีอุปกรณ์อย่างเช่นไม่มีกล้องดิจิตอลคาเมราซึ่งเป็นกล้องใหญ่เนี่ยเราสามารถใช้กล้องมือถือเราถ่ายได้เทคนิคที่สำคัญคือ1ครับ1เลือกตัวอย่างที่มีสภาพที่สมบูรณ์นะครับก็คือเหมือนกับสภาพตัวอย่างที่มันอยู่ในธรรมชาติมากที่สุดอันนี้สำหรับการเทคนิคการถ่ายภาพเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเทคนิคที่ผมได้อธิบายไปวันนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาไปใช้ในการถ่ายภาพพวกสัตว์น้ำอย่างเดียวนะครับก็เอาไปใช้ถ่ายพวกพืชนะครับก็ได้หรือว่าไปถ่ายพวกสินค้าที่จะต้องการจำหน่ายออนไลน์พวกนี้ก็ทำได้นะครับอันที่1เลือกตัวอย่างที่ดีนะครับอันที่2เทคนิคการถ่ายนะครับวางตัวอย่างให้ได้ในระนาบถ้าเป็นกรณีปลาเซตคลีปให้สวยเลือกตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็เอามาถ่ายภาพเวลาวางตัวอย่างปลาก็ควรจะให้ได้แนวระนาบนะครับวางตัวอย่างปลาแล้วก็หลังจากนั้นแนวระนาบวางปลาให้ได้แนวระนาบหลังจากนั้นก็คือทำการถ่ายนะครับถ่ายให้ได้แนวระนาบตัวอย่างในช่วงของการถ่ายเนี่ยภาพจะต้องมีแสงเพียงพอแล้วก็คมชัดนะครับแสงพอคมชัดได้แนวระนาบพอหลังจากได้ภาพเสร็จเอาไปเข้าโปรแกรมใน Photoshop หรือว่าในโปรแกรมทำภาพขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยการหมุนภาพการทำภาพการปรับแบ็กกราวด์ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นก็จะต้องมีความละเอียดในการทำอันนั้นต้องใจเย็นนิดหนึ่งครับหลังจากเทคนิคของ Photoshop แล้วเนี่ยเราก็จะได้ภาพออกมาแล้วก็เราเก็บภาพเอาไว้เป็นสต็อกเพื่อใช้ในการเอาไปประกอบการเรียนการสอนหรือว่าการทำการวิจัยต่อไปนะครับสำหรับปฏิบัติการในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับช่วงที่มีการเรียนการสอนนะของนิสิตคณะสัตวแพทย์นะครับก็จะมีการเรียนการสอนทั้งเรื่องของการถ่ายภาพแบบแห้งการถ่ายภาพแบบน้ำการถ่ายภาพแบบแห้งซึ่งมีแบ็กกราวด์หรือว่าพื้นหลังของภาพที่แตกต่างกันแล้วก็การถ่ายภาพในน้ำซึ่งมีแบ็กกราวด์ของพื้นหลังที่มีพื้นหลังที่แตกต่างกันด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้เราจะเห็นว่าข้อแตกต่างของทั้ง2อย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเรื่องเทคนิคการถ่ายภาพทางวิทยาศาสตร์เราก็ได้เรียนรู้ไปตั้งแต่สเต็ปแรกนะครับก็คือเรื่องของการจัดเตรียมตัวอย่างนะครับการเลือกตัวอย่างแล้วก็การถ่ายภาพนะครับแล้วก็การทำตัวอย่างโดยใช้โปรแกรมครับซึ่งทุกสเต็ปนะครับที่เราได้สอนไปวันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ความระมัดระวังหรือว่าต้องให้ความใส่ใจในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับก็การถ่ายภาพในวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับการเรียนการสอนของในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็เอาไปใช้ในทางวิชาการต่างๆได้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพสามารถติดต่อได้ที่สถานีวิจัยประมงกำแพงแสนนะครับหรือว่าสามารถติดตามนะครับได้ตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับ